ใบไม้และบ่อน้ำเด็กชายคนหนึ่งจ้องมองดูบ่อน้ำของเขาที่มีทั้งเศษใบไม้และอะไรต่อมีอะไรลอยบางเต็มผิวน้ำไปหมดและเริ่มส่งกลิ่นเหม็นแล้วด้วย เขาจึงตั้งใจว่าฉันจะทำความสะอาดบ่อน้ำให้สะอาดกริบไปเลยเด็กชายจึงเริ่มตักใบไม้ดอกไม้และเศษต่างๆออกจากบ่อน้ำทีละนิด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 จนผิวน้ำเริ่มดูไม่รกตาจากสิ่งแปลกปลอมต่างๆกลิ่นตุตุที่เคยรบกวนจมูกก็เริ่มจางลงจนบ่อน้ำใสสะอาดกริบสมดังที่เขาตั้งใจไว้ Yes สุดยอดไปเลยเราทันใดนั้นเองจังก็มีใบไม้ร่วงหล่นลงมาบนผืนน้ำที่ใสสะอาดของเขาเมื่อเห็นดังนั้นไม่รอช้าเขารีบตักใบไม้ออกทันทีฮ่าจำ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 เย้จนเขาเริ่มรู้สึกหงุดหงิดเจ้าใบไม้หยุดร่วงลงมาสักทีได้ไหมจำจำจำไม่ว่าเด็กชายจะพยายามมากเท่าไหร่ใบไม้สิ่งแปลกปลอมต่างๆก็ยังพัดแล้วร่วงโรยลงมายังบ่อน้ำของเขาอยู่ดีเช่นเดียวกับใจเราการที่เราสังเกตเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับใจเราได้นั้นเป็นสิ่งที่ไม่ใช่แค่ใครๆก็ทำได้มันเป็นความสามารถที่ยอดเยี่ยมมากแต่อย่าไปมัวยึดติดจนทุกข์ใจเลยว่ามันจะต้องสะอาดต้องสะอาดต้องสะอาดตลอดเวลาต้องสะอาดแบบนี้อยู่ตลอดไปจนไม่ยอมปล่อยให้ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเลยมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ทุกอย่างจะคงอยู่ในสภาพเดิมได้ตลอดไปหากสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้ลุกลามส่งกลิ่นและทำความเดือดร้อนให้กับตนเองหรือว่าผู้อื่นบ่อน้ำถ้ามีใบไม้ตกอยู่บ้างจะเป็นไรก็สวยดีก็เป็นธรรมชาติดีเมื่อเราเข้าใจธรรมชาติของทุกสรรพสิ่งเรามิอาจห้ามให้ใบไม้ร่วงลงมาฉันใดใจของเราก็ยังคงสามารถมีกิเลสมีความรู้สึกต่างๆเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาฉันนั้นรักโลภโกรธหลงร้อนหนาวสนุกเบื่อทุกสิ่งล้วนมีเวลาของมันในการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเห็นแล้วใช่ไหมว่าไม่มีอะไรต้องถือว่าให้หนักเลยไม่ต้องพยายามอะไรให้มากเกินไปสังเกตเห็นเศษใบไม้ในบ่อไว้เมื่อถึงเวลาที่ใช่ที่เหมาะสมก็จงตักเขาออกแค่นี้เองแค่ไม่ยึดติดเมื่อเขาเกิดขึ้นไม่ยึดติดเมื่อเขาดับไป